สบายดีน้องมื้อนี้น้องเฮาออกมายามโต่งโอ้ว่าสิได้หรือบ่ได้อันนี้ก็เป็นหน้าโต่งของเฮาหน้าโต่งของเฮานี่อันนี้ก็โต่งนี่เด้อเฮากำลังสิมาเบิ่งกันว่ามันจะมีปลาหรือบ่อันนี้ขู่เอาไว้ใส่ปลาเป็นกำลังลงมันอ้ามเบิ่งได้บ่โอ้ได้หรือเปล่าตอนนี้ฝนกระตกเล็ดขึ้นเศร้าก็ออกมายามแล้วเศร้าไม่ได้โอ้มันรอดไปบนแล้วนี่มันหัวปลารอดออกทางนี้ไม่ได้แล้วได้แต่หญ้า ได้แต่หญ้าตรงขาดช่างว่าขาดตรงไปอาโก้ น่าสำนึกหลายเลย